วังชนครับระวังชนครับคนไหนครับได้เจออะไรเดี๋ยวข้างหลังว่าเอาวางโทรศัพท์ก่อนด้วยพูดโทรศัพท์อยู่ด้วยใจเย็นครับใจเย็นครับกลับมาสักทีกลับมาแล้วครับอันนี้เอาละอันหนึ่งสองสามโอเคระวังชนครับระวังชนครับคนไหนครับได้เจออะไรเดี๋ยวข้างหลังว่าเอาวางโทรศัพท์ก่อนด้วยพูดโทรศัพท์อยู่ด้วยใจเย็นครับใจเย็นครับกลับมาสักทีกลับมาแล้วครับอันนี้เอาละอันหนึ่งสองสามโอเค